สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้นะครับรายการ Motor Channel ของเรานะครับมาอยู่กันที่งาน Bangkok Motorbike Festival 2019 ครับเรามาอยู่กันที่งานแบบนี้แล้วนะฮะแน่นอนนะครับวันนี้นะฮะเราต้องมีอะไรเจ๋งๆมาฝากคุณผู้ชมแน่นอนแต่ว่าจะมีอะไรบ้างนั้นผมว่าเราไปชมกันเลยดีกว่าครับก็ยินดีนะคะต้อนรับเข้าสู่บูธคาวาซากินะคะในงาน Bangkok Motorbike Festival 2019 ในงานวันนี้ทางคาวาซากิก็ได้นำรถมาโชว์หลากหลายรุ่นด้วยกันแต่เรือธงหลักๆของเราก็ยังเป็นในโซนของตระกูลนินจาแล้วก็ในโซนของตระกูลแซดนอกจากนี้เรายังมีเพิ่มเสริมทับด้วยในตระกูลคลาสสิกของเรา W รวมถึงเวอร์ซิตด้วยครับผมตัวที่เอามาก็เป็นเวอร์ซิตพันที่เอามาตัวใหม่ต้องบอกว่าเด็ดทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งตรงกลางเลยนะครับใช่ค่ะถูกต้องค่ะเคยชมแล้ว3รุ่นนะคะกับของคาวาซากิในอันดับแรกเรามาดูน้องเล็กรุ่นเล็กหน่อยนะฮะค่ะ W175 ซึ่งทุกคนเคยเห็นโฉมกันมาแล้วแต่รอบนี้เปลี่ยนโฉมเป็นในสไตล์คาเฟ่อย่างที่เห็นด้านหน้าที่มาในทรงของคาเฟ่ที่มีคาวริ่งด้านหน้าที่เปลี่ยนไปรวมถึงบอดี้ต่างๆทำให้เหมือนรุ่นพี่ที่เป็นในลักษณะคาเฟ่มากขึ้นทั้งสีลวดลายที่มีความเป็นคลาสสิกมากขึ้นนะคะสำหรับ W175 คันนี้ต้องบอกว่าสวยเสร็จมาตั้งแต่โรงงานเลยนะครับผมถูกต้องค่ะพร้อมขี่ได้เลยค่ะไม่ต้องไปทำเพิ่มให้มันเหนื่อยเลยนะฮะมีเพิ่มขึ้นมาอีกนะฮะเรียกว่ารู้สึกว่ามันไซส์มันใหญ่ขึ้นใช่ไหมครับผมถูกต้องค่ะไซส์ใหญ่ขึ้นในสไตล์คาเฟ่เช่นกันค่ะแต่ตัวนี้จะเป็น W800 คาเฟ่ค่ะเครื่องก็ต้องใหญ่ขึ้นถูกต้องค่ะตัวนี้นะคะจะมาในสไตล์คาเฟ่เรเซอร์นี่ค่ะครับผมในสไตล์ของแฮนด์นะคะนั่งหมอบแบบนี้ที่แฮนด์ดรอปหน่อยเลยแบบใช่ค่ะที่คอคลาสสิกทั้งหลายชื่นชอบหลายๆคนชอบไปแต่งกันนี่ไม่ต้องแต่งแล้วนะครับถูกต้องค่ะมาพร้อมให้ขี่ได้เลยพร้อมกับสีลวดลายที่คลาสสิกเช่นกันอย่างเห็นมูดแอนโทนนี่จะมาในธีมเดียวกันเลยนะคะทั้งสีของตัวถังเบาะเบิร์นะครับโอ้โหมาไม่ธรรมดาเลยทีเดียวพร้อมกับการนั่งที่เป็นเลเจนด์ของตระกูล W คือ W1 นั่นเองส่วนของคาวลิ่งหน้าอย่างที่เห็นเป็นในสไตล์คาเฟ่เลเซอร์ด้วยไฟกลมมีโม่งที่โม่งมาเลยนะฮะหรือคาวลิ่งด้านหน้าที่ชอบเรียกว่าโม่งนี่ค่ะมาครบเซตเลยบางคนต้องไปตีเพิ่มกันนะนี่ไม่ต้องตีมาใช่ค่ะเสร็จสับพร้อมขี่ได้เลยเช่นกันหล่อมาเลยนะฮะครับผมมาเห็นตัวข้างๆต้องค่ะนี่ฝาแฝดกันมาเลยเครื่องนี่หน้าตานี่เหมือนกันเลยนี่เครื่องตัวเดียวกันนะครับถูกต้องค่ะเป็นในตระกูล W800 เช่นเดียวกันแต่ว่าเป็น W800 Street ตัวนี้ก็จะขับแบบสบายขึ้นนะครับผมท่านั่งหลังตรงนะคะด้วยแฮนด์ที่ตั้งขึ้นนะคะในสไตล์ครูเซอร์เป็นในสไตล์คลาสสิกแต่บวกผสมความเป็นครูเซอร์เข้าไปก็จะเป็นในส่วนของเรียกว่า W Street นั่นเองทำให้การขับขี่ในระยะทางไกลนี้สะดวกสบายมากขึ้นยังไงก็สามารถเข้ามาติดต่อสอบถามที่บูธคาวาซากิได้นะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งโปรโมชั่นต่างๆนะคะก็สามารถติดต่อสอบถามไปที่บูธได้เช่นกันค่ะก็มีโปรโมชั่นดีๆนะครับรอคอยคุณผู้ชมอยู่แล้วด้วยเหมือนกันนะครับผมโอเคขอบคุณมากครับผม